จะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าบอกว่าในตลาดหุ้นไทยตอนนี้มีบริษัทที่มูลค่ากิจการบนกระดานดันมีราคาถูกกว่าเงินสดที่นอนนิ่งๆอยู่ในตู้เซฟของบริษัทซะอีกอืมฟังดูผิดตรรกะนะครับ แต่นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆครับใช่ไหมคะท่ามกลางหน้าจอกระดานหุ้นที่แดงเดือดฝูงชนในตลาดเนี่ยกำลังตื่นตระหนกแบบสุดขีดเลยสาดทิ้งหุ้นในพอร์ตออกมาเหมือนหนีตายจนราคาหุ้นหลายตัวดิ่งลงไปทำสถิติต่ำสุดในรอบ52สัปดาห์หรือที่เราเรียกกันว่า52 week low นั่นแหละค่ะใช่ครับภาพที่เห็นคือรายย่อยยอมตัดขาดทุนสถาบันการเงินพากันหันราคาเป้าหมายบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความกลัวขั้นสุดเลยครับแบบกลิ่นความกลัวโชยมาเลยนะคะ ดังนั้นสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้เราจะมาแกะรอยเรื่องนี้กันในหัวข้อ Deep Value Postmortem ชันสูตรศพหุ้น52 week low ค้นหาชิ้นส่วนทองคำงวด Q1 ปี 69 ค่ะถือเป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าในจังหวะที่ตลาดเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝูงชนมักจะมองเห็นแต่จุดจบของธุรกิจมองเห็นแต่ความล้มเหลวที่ไม่มีทางฟื้นแต่ในสายตาของนักลงทุนสายคอนเทรเรียนหรือคนที่ชอบวิเคราะห์ส่วนกระแสเนี่ยพวกเขาไม่ได้มองแค่สิ่งที่ปรากฏบนผิวน้ำครับพวกเขาจะเดินเข้าไปในจุดที่คนอื่นวิ่งหนีพร้อมกับหยิบเครื่องมือทางบัญชีขึ้นมาผ่าดูมีดหมอทางบัญชีที่ว่านี้คืออะไรคะมันคือแนวคิดที่เรียกว่า Net Current Asset Value หรือ NCAV ของปรมาจารย์เบนจามิน เกรแฮมครับอ๋อ NCAV แนวคิดนี้กลไกการทำงานของมันเป็นยังไงคะทำไมมันถึงช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่ฝูงชนมองข้ามไปได้ล่ะคะคือหลักการของมันเนี่ยเป็นการพยายามหามูลค่าที่แท้จริงขั้นต่ำสุดของบริษัทครับสมมุติว่าบริษัทต้องปิดกิจการลงวันนี้เลยสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเอาสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดอย่างเช่นพวกเงินสดหรือสินค้าที่ขายเป็นเงินได้ทันทีมาตั้งไว้ก่อนตั้งเป็นตัวตั้งไว้อยู่ก็คือมูลค่าที่แท้จริงที่ปลอดภัยที่สุดครับแนวคิดนี้แหละที่ช่วยให้เราแยกแยะออกว่าอะไรคือโครงสร้างธุรกิจที่พังยับเยินไปแล้วจริงๆคือตายสนิทจริงๆใช่ครับกับอะไรที่แพ้แค่ขุมทรัพย์ที่แค่สะดุดล้มชั่วคราวแต่โดนความตื่นตระหนกของตลาดมหาภาคเทขายทิ้งลงมาจนราคาต่ำกว่ามูลค่าเงินสดเสียอีกอ๋อเข้าใจแล้วค่ะมันเหมือนการสแกนหาคนที่แค่สลบไปแต่คนอื่นนึกว่าไม่รอดแล้วเอาผ้าขาวมาคลุมทับไว้แบบนั้นเลยเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับเพื่อให้เห็นภาพกลไกนี้ชัดเจนที่สุดนะคะวันนี้เราจะนำเคสจริงจากงวดไตรมาส1ปี2569มาวิเคราะห์ขึ้นเขียงชันสูตรกันเลยค่ะเริ่มจากธุรกิจแรกที่ดูเหมือนจะถูกคลื่นมหาภาครับน้องจนอ่วมในสายตาของฝูงชนเลยนั่นก็คือเคสของ AAI หรือบริษัท Asian Alliance International ซึ่งทำธุรกิจส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงค่ะถ้าเรากางแฟ้มงบการเงินของ AAI ออกมาดูในช่วงที่ผ่านมานะครับราคาหุ้นร่วงลงมาเคลื่อนไหวอยู่แถว 3.40 ถึง 3.46 บาทซึ่งถือเป็นจุดก้นเหวของปีเลยทีเดียวโหร่วงลึกมากสาเหตุหลักๆคืออะไรคะสาเหตุหลักที่ทำให้ฝูงชนเทขายทิ้งก็เพราะตลาดตื่นตระหนกกับบรรทัดสุดท้ายของงบการเงินครับคือกำไรสุทธิแบบเทียบปีต่อปีหรือ YOY เนี่ยดิ่งลงรุนแรงถึง 46.8% เหลือเพียงแค่ 137.45 ล้านบาทแล้วรายได้รวมก็หดตัวลง 16% ด้วยครับเดี๋ยวนะคะขอสวมบทเป็นทนายจำเลยนิดนึงถ้ากำไรมันหายไปวูบเดียวเกือบครึ่งแบบนี้มันก็สมควรที่ตลาดจะเทขายตีตราว่าเป็นศพหรือเปล่าคะลองคิดดูสิคะกำไรหายไปทั้ง 46% เม็ดเงินหายไปมหาศาลโครงสร้างรายได้ก็น่าจะมีปัญหาหนักตลาดจะตกใจก็ไม่แปลกนี่คะคือถ้ามองแค่ผิวเผินมันก็สมเหตุสมผลที่ตลาดจะตกใจครับแต่นี่แหละครับคือหลุมพรางของการมองแค่ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายโดยไม่เข้าใจกลไกเบื้องหลังฮะแล้วกลไกที่ว่าคืออะไรคะถ้าเราใช้แกนคิด2ชั้นเราต้องถามต่อครับว่ากลไกอะไรที่ทำให้กำไรลดลงครึ่งหนึ่งสาเหตุที่แท้จริงคือมันเกิดวัฏจักรการลดคลังสินค้าหรือ destocking ของลูกค้ารายใหญ่ในสหรัฐอเมริกาและยุโรปครับกลไก destocking ที่ว่านี้มันส่งผลกระทบยังไงกับงบการเงินของ AAI คะมันแปลว่าฝรั่งเขาเลิกเลี้ยงหมาแมวหรือเลิกซื้ออาหารสัตว์ของบริษัทนี้ไปแล้วเหรอคะไม่ใช่เลยครับความต้องการบริโภคจริงหรือ real demand ของน้องหมาน้องแมวเนี่ยยังเท่าเดิมเผลอๆโตขึ้นด้วยซ้ำครับอ้าวแล้วทำไมยอดสั่งซื้อมันตกหนักขนาดนั้นล่ะคะ
กลไกมันเป็นแบบนี้ครับ ย้อนกลับไปช่วงก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเรื่อง supply chain และค่าระวางเรือพุ่งสูงปรี๊ดลูกค้าฝั่งอเมริกาและยุโรปเขากลัวของขาดตลาดครับ เลยสั่งออเดอร์ไปตุนไว้ในโกดังตัวเองเยอะมากๆ แบบเกินความจำเป็นเลย ฮะ พอเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสั่งมาเผื่อๆไว้ก่อน ใช่ครับ ทีนี้พอสถานการณ์โลจิสติกกลับมาปกติ โกดังเขาก็เต็มไปด้วยสต็อกเก่า สิ่งที่เขาทำก็คือหยุดสั่งออเดอร์ล็อตใหม่ชั่วคราวเพื่อระบายของเก่าในโกดังออกไปให้หมดก่อน เนี่ยแหละครับคือ destocking ยอดขายของ AI ที่ส่งออกไปมันก็เลยร่วงหล่นอย่างน่าตกใจแบบปีต่อปีครับ อ๋อ เข้าใจกลไกเลยค่ะ มันก็เหมือนเวลาเราแห่ตุนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนน้ำท่วมไงคะ ซื้อมาเต็มตู้เลย พอสถานการณ์ปกติเราก็เลิกเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตไปพักใหญ่ เพื่อกินของในตู้ให้หมดก่อน ฮ่าๆใช่เลยครับ ภาพเดียวกันเลย โรงงานก็เลยยอดสั่งซื้อตกชั่วคราวทั้งที่เราก็ยังต้มบะหมี่กินอยู่ทุกวัน แล้วเครื่องชี้วัดตรงไหนคะที่บอกว่าสต็อกในโกดังลูกค้ามันเริ่มพร่องลงแล้ว และ AAI กำลังจะฟื้นขึ้นมา ตรงนี้แหละครับที่เราต้องใช้มีดหมอเจาะลึกเข้าไปดูตัวเลขผลประกอบการแบบรายไตรมาสหรือ QOQ ครับ แทนที่จะไปเทียบกับปีที่แล้วที่ฐานมันบวมจากการตุนของ ให้ดูไตรมาสชนไตรมาส ใช่ครับ ถ้าเราเทียบไตรมาส1ปี 2569 กับไตรมาส4ปี 2568 ทันทีเนี่ยกำไรสุทธิของ AAI แอบพลิกฟื้นและดีดตัวขึ้นมาแล้วถึง 25.30% เลยนะครับ ตัวกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ก็ขยับจาก 0.05 บาทเป็น 0.06 บาท โห เด้งขึ้นมา 25% เลยเหรอคะ ใช่ครับ นี่คือสัญญาณชีพจรที่กลับมาเต้นแรงขึ้น บ่งบอกว่าโกดังของลูกค้าฝั่งอเมริกาเริ่มวางเปล่าแล้ว และวัฏจักร destocking ก็ได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วครับ margin ก็ควบคุมอยู่หมัด ถือเป็นการมองข้ามภาพลวงตาของงบปีต่อปีที่เฉียบขาดมากค่ะ แต่ทีนี้จำได้ว่าตอนต้นรายการเราพูดถึงบริษัทที่มูลค่ากิจการถูกกว่าเงินสดในตู้เซฟเคส AI นี่มันเข้าข่ายกลไกนั้นยังไงคะ นี่คือไฮไลท์ที่เป็นชิ้นส่วนทองคำที่ซ่อนอยู่ในงบดุลเลยครับ ถ้าเราผ่าโครงสร้างทางการเงินดู จะพบว่า AAI แทบจะไม่มีหนี้สินระยะยาวที่มีภาระดอกเบี้ยเลย แบบว่านี่คลีนมากว่างั้นเถอะ ถูกต้องครับ คลีนมาก และเมื่อเรานำมาคำนวณหามูลค่ากิจการ หรือ enterprise value ตัวย่อคือ EV นะครับ เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพกลไกตามได้ง่ายๆ ไอ้เจ้า enterprise value หรือ EV เนี่ย มันคือมูลค่าที่แท้จริง ถ้าเราจะไปฮุบกิจการเขาทั้งบริษัทใช่ไหมคะ ใช่ครับผม คือสมมุติว่าเขาตั้งราคาขายบริษัทไว้ 100 บาท ซึ่งก็คือ market cap แต่พอเราหอบเงิน 100 บาทเดินเข้าไปซื้อปุ๊บ เปิดตู้เซฟบริษัทเข้ามา ดันเจอเงินสดนอนนิ่งๆ อยู่ 120 บาท แปลว่านอกจากเราจะได้บริษัทนี้มาฟรีๆแล้ว เรายังได้กำไรทอนกลับบ้านทันทีอีก 20 บาท กลไกมันคือแบบนี้หรือเปล่าคะ โอ้โห อธิบายได้เห็นภาพและถูกต้องตามกลไกเป๊ะเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ AI ตอนที่ราคาลงไปกองอยู่ก้นเหวคือ เขามีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้นมหาศาล บวกกับไม่มีหนี้สินระยะยาวมากดทับ อืม พอเข้าสูตรคำนวณแล้วเนี่ย ค่า EV ของเขามันเลยออกมาระดับที่ต่ำกว่า Market Cap ถึง 644.72 ล้านบาทครับ ในทางทฤษฎีมันหมายความว่าตลาดกำลังตีมูลค่าธุรกิจหลักของเขา ทั้งตัวโรงงาน แบรนด์สินค้า และฐานลูกค้าทั้งหมดติดลบเสียด้วยซ้ำ ซึ่งมันขัดแย้งกับความเป็นจริงอย่างรุนแรงเลยครับ ส่วนลดเหลือแถมไร้หนี้แบบนี้เนี่ย มันสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ยังไงคะในยุคที่ดอกเบี้ยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้ มันคืออิสรภาพทางการเงินที่บริษัทอื่นต้องอิจฉาเลยล่ะครับ ในช่วงเวลานี้เนี่ย AAI สามารถนำเงินสดจากกระแสเงินสดดำเนินงานภายใน ไปสร้างอาคารผลิตแห่งใหม่ แล้วก็คลังสินค้าอัตโนมัติได้ด้วยตัวเองเต็มร้อยเลย สร้างใหม่โดยใช้เงินตัวเองเลยเหรอคะ ใช่ครับ โดยไม่ต้องเดินไปกู้เงินจากธนาคารเลยสักบาทเดียว ไม่ต้องปวดหัวกับต้นทุนทางการเงินที่ผันผวน แถมผู้บริหารยังกล้าปักเป้ายอดขายปี 2569 ไว้ยังดูดันถึง 7,600 ล้านบาทเลยนะครับ โห ฟังดูแข็งแกร่งมาก ครับ และที่สำคัญคือมีเงินเหลือพอที่จะจ่ายปันผลได้ในระดับแตะ 8% ด้วย นี่แหละครับผลลัพธ์ของธุรกิจที่มีโครงสร้างเงินทุนแข็งแกร่ง ราคาที่เทรดกันตรงนี้ก็ใกล้เคียงฐาน book value ถือเป็นการจำกัดความเสี่ยงขาลงไว้ได้กริบมากครับ เคสแรกเราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า กลไกของการมีเงินสดล้นมือและไร้หนี้คือกรอบป้องกันชั้นดีที่ทำให้รอดพ้นจากสภาวะตลาดผันผวน แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยธุรกิจส่วนใหญ่ในกระดานหุ้นไม่ได้มีโครงสร้างเบาหวิวแบบนี้นะคะ ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะหนักๆทั้งนั้น
โดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องอุ้มสินทรัพย์หนักๆหรือต้องใช้เงินก้อนใหญ่ไปประมูลซื้อหนี้มาบริหารกฎของการวิเคราะห์มันจะเปลี่ยนไปไหมคะมันเปลี่ยนแปลงไปในรายละเอียดและกลไกที่ใช้ประเมินครับซึ่งตรงนี้จะนำเรามาสู่เคสที่ 2 ของการเจาะลึกวันนี้นั่นคือพี่ใหญ่ในวงการบริหารสินทรัพย์หรือ AMC อย่างบริษัทแบมหรือบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นั่นเองครับใช่เลยค่ะธุรกิจนี้ใช้เงินทุนสูงและอิงกับสินทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่มากพอดูกราฟราคาของแบมตอนนี้ราคาโดนทุบหนักมากเลยค่ะเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 6.40 บาทโจมอยู่ก้นเหวไม่แพ้กันเลยค่ะลองวิเคราะห์ดูไหมครับว่าทำไมฝูงชนถึงเทขายกันขนาดนี้ถ้าให้เดาสาเหตุนะคะน่าจะมาจากภาพจำของตลาดที่มองว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ระดับล่างกำลังฝืดเคืองอย่างหนักยอดปฏิเสธสินเชื่อพุ่งกำลังซื้อหดหายทำให้การระบายทรัพย์ NPA หรือทรัพย์สินรอการขายชิ้นใหญ่ๆของแบมมันสะดุดติดขัดไปหมดถูกไหมคะถูกต้องเลยครับตลอดมองว่าธุรกิจ AMC คือการรับซื้อหนี้เสียแล้วเอาไปฟ้องร้องยึดทรัพย์มาขายต่อแต่ในเมื่อไม่มีคนมีกำลังซื้ออสังหาในตลาดตอนนี้สินทรัพย์ที่กอดไว้ก็กลายเป็นภาระที่แปลงเป็นเงินสดไม่ได้ครับเปรียบเทียบง่ายๆก็คือสินทรัพย์ที่แบมกอดไว้ตอนนี้ก็เหมือนการตุนน้ำแข็งไว้ในฤดูหนาวหรือเปล่าคะฮ่าน่าสนใจครับยังไงนะครับก็คือต่อให้จะมีน้ำแข็งในสต็อกเยอะแค่ไหนแต่ตลาดไม่มีความต้องการไม่มีใครอยากซื้อน้ำแข็งตอนอากาศหนาวแล้วมันจะมีมูลค่าขึ้นมาได้ยังไงกันนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ตลาดให้มูลค่ามันต่ำติดดินขนาดนี้เป็นการอุปมาอุปไมยที่สะท้อนความคิดของตลาดได้ตรงจุดมากครับตลาดเชื่อว่าน้ำแข็งก้อนนี้ไม่มีใครเอาแล้วซึ่งความเชื่อนี้มันสะท้อนออกมาผ่านกลไกตัวเลข valuation disconnect หรือความขัดแย้งเชิงมูลค่าที่รุนแรงมากครับตัวเลขมันขัดแย้งกันขนาดไหนคะถ้าเรากางหน้าปัดตัวเลขดูราคาตลาดของแบมโดนทุบทิ้งจนมีค่า PBV หรือ price to book value ต่ำสุดขีดเพียง 0.46 เท่าครับเดี๋ยวนะคะ 0.46 เท่าเองเหรอคะใช่ครับในขณะที่มูลค่าทางบัญชีที่แท้จริงหรือ book value ของเขาอยู่ที่ 13.92 บาทต่อหุ้นโห PBV ต่ำแค่ 0.46 เท่าขออนุญาตเจาะกลไกตรงนี้นิดนึงค่ะมันหมายความว่าอะไรคะแปลว่าถ้าสินทรัพย์ทั้งหมดของแบมมีมูลค่า100 บาทตลาดกำลังขอซื้อในราคาแค่46 บาทแบบนั้นเหรอคะใช่เลยครับนั่นหมายความว่าตลาดกำลังตีราคา margin of safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยไว้สูงถึง 54% เลยนะครับตีเผื่อไปเกินครึ่งเลยนะคะนั่นพูดง่ายๆคือฝูงชนในตลาดกำลังตั้งสมมติฐานว่าสินทรัพย์กว่าครึ่งหนึ่งที่แบมถืออยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านหรือหนี้เสียกลายเป็นขยะที่ไร้ค่าหรือเป็นหนี้ศูนย์ที่ไม่สามารถทวงคืนได้อีกแล้วโดยสมบูรณ์ครับนี่มันมหากรรมลดล้างสต็อก 54% เลยนะคะเนี่ยแต่เดี๋ยวนะคะหนี้เสียพวกนี้มันมีหลักประกันเป็นที่ดินหรืออสังหาค้ำประกันอยู่ใช่ไหมคะการที่ตลาดมองว่ามันจะกลายเป็นศูนย์ไปถึงครึ่งหนึ่งเลยมันดูเกินจริงไปหน่อยนะแล้วในความเป็นจริงฝั่งแบมเขามีกลไกรับมือกับสถานการณ์น้ำแข็งในฤดูหนาวนี้ยังไงคะนี่คือจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจเลยครับคือทางแบมไม่ได้แค่นั่งกอดน้ำแข็งรอให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับแต่พวกเขาพลิกแพลงกลยุทธ์มาใช้โมเดลที่เรียกว่าโรงพยาบาลแก้หนี้ครับโรงพยาบาลแก้หนี้น่าสนใจค่ะมันทำงานยังไงคะเขาทำผ่านโครงการเริ่มต้นใหม่กับแบมครับแทนที่จะใช้วิธีฟ้องร้องยึดทรัพย์บังคับคดีแบบแข็งกร้าวซึ่งต้องใช้เวลาเป็น10 ปีในศาลแล้วก็จบลงด้วยการได้อสังหาที่เอามาขายต่อยากในยุคนี้พวกเขาเปลี่ยนมาตรการมาเน้นเจรจาปรับโครงสร้างหนี้แบบประนีประนอมสุดๆเลยครับประนีประนอมแบบไหนคะมีโปรโมชั่นด้วยเหรอคะยิ่งกว่าโปรโมชั่นอีกครับตัวอย่างเช่นหันเงินต้นลดให้ลูกหนี้สูงสุดถึง 30% ทันทีถ้าปิดบัญชีได้หรือถ้าลูกหนี้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ก็ให้ผ่อนแบบฟรีดอกเบี้ย 0% ไปเลย3 ปีแรกครับลดเงินต้นตั้ง 30% แถมฟรีดอกเบี้ยให้อีก3 ปีฟังดูเหมือนบริษัทกำลังยอมเฉือนเนื้อตัวเองทิ้งเพื่อหนีตายเลยนะคะเนี่ยในมุมของคนถือหุ้นการที่บริษัททำตัวใจดีแบบนี้กำไรมันจะไม่หดหายไปหมดหรอคะกลไกนี้มันดีกับแบมยังไงนี่คือหัวใจของการคิด2 ชั้นเลยล่ะครับถ้าเรามองแค่ชั้นแรกมันดูเหมือนการเฉือนเนื้อจริงๆแต่เราต้องไม่ลืมกลไกต้นทุนของธุรกิจ AMC ครับต้นทุนเขายังไงนะคะแบมประมูลซื้อหนี้เสียพวกนี้มาจากธนาคารในราคาที่ถูกมากครับคือมีส่วนลดตั้งต้นอยู่แล้วการยอมลดเงินต้น 30% จากหน้าตั๋วหนี้เขาจึงยังคงมีกำไรอยู่ครับ
อ๋อ คือของมันได้มาถูกแต่แรกอยู่แล้ว ลดราคายังไงก็ยังกำไร ถูกต้องครับ และที่สำคัญที่สุดมันเปลี่ยนสถานะของหนี้จากหนี้ที่ตายแล้วทวงไม่ได้ ให้กลายมาเป็นกระแสเงินสดที่จับต้องได้ ไหลเข้าบริษัททุกๆเดือนครับ โอ้ เป็นการรีดกระแสเงินสดออกมา ใช่ครับ ผลลัพธ์จากการใช้กลไกนี้คือ ในไตรมาส 1 ปี 2569 BAM สามารถรีดกระแสเงินสดเรียกเก็บหรือ cash collection เข้าพอร์ตได้เหนียวแน่นถึง 3,026 ล้านบาทเลยนะครับ โอ้โห เปลี่ยนน้ำแข็งที่ขายไม่ออกให้ละลายกลายเป็นกระแสน้ำไหลเข้าบริษัทตั้ง 3,000 ล้านบาทใน1ไตรมาส ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองขนาดนี้ นี่แหละค่ะ คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยนะคะว่า สินทรัพย์ของเขาไม่ได้เป็นขยะอย่างที่ตลาดตีราคาดิสเคาท์ไว้ 54% จริง แน่นอนครับ นี่คือกลไกการสร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งมาก แต่ด้วยก่อนครับยังมีอีกหนึ่งความเสี่ยงที่เราต้องเจาะลงไปดูสำหรับธุรกิจที่ใช้เงินทุนสูงแบบนี้ นั่นก็คือเรื่องของหนี้สินครับ ๆ จริงด้วยค่ะ ธุรกิจแนวนี้ต้องใช้เงินทุนมหาศาลไปกว้างประมูลซื้อหนี้มาบริหาร แปลว่าพวกเขาต้องกู้เงินแบงก์หรือออกหุ้นกู้เยอะมากใช่ไหมคะ ในยุคที่ทิศทางดอกเบี้ยยังมีความผันผวน กลไกเรื่องหนี้สินมันจะไม่กดดันเครื่องในของแบมหรอคะ เป็นประเด็นที่ต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวดเลยครับสำหรับแบมเนี่ยพวกเขามีวินัยทางการเงินที่รัดกุมสุดๆ ผู้บริหารใช้กลไกในการบริหารกระแสเงินสดที่ได้มา ไปชำระคืนหนี้สินเพื่อบีบอัดสัดส่วนหนี้สินรวมลงอย่างต่อเนื่องเลยครับ แล้วตอนนี้สัดส่วนหนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ ล่าสุดสัดส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio ในไตรมาส 1 ปี 69 ลดลงมาเหลือเพียง 1.96 เท่าครับ 1.96 เท่า แล้วไอ้ตัวเลขนี้มันมีความหมายยังไงในโลกการเงินคะ มันถือว่าอยู่ในโซนที่ปลอดภัยหรือยัง ต้องอธิบายกลไกเพดานหนี้หรือ financial covenant ก่อนครับ คือในสัญญากู้ยืมกับธนาคารหรือหุ้นกู้ มักจะมีการกำหนดข้อตกลงว่าบริษัทห้ามมีหนี้เกินเพดานที่กำหนดไว้สำหรับแบมพวกเขาตั้งเพดานนโยบายที่ต้องรักษาไว้ให้ได้คือ 2.0 เท่าครับ อ๋อ แปลว่าห้ามเกิน 2.0 ใช่ครับ ดังนั้นการที่เขากดลงมาเหลือ 1.96 เท่าได้ แปลว่าเขาไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขใดๆ และสามารถบริหารกระแสเงินสดเพื่อจ่ายดอกเบี้ยได้อย่างปลอดภัยครับ ฟังดูโล่งใจขึ้นเยอะเลยค่ะ แถมมันยังเป็นการสร้างพื้นที่ว่างหรือ headroom เพื่อไว้ในอนาคตด้วยนะครับ หากมีหนี้เสียก้อนใหญ่ๆ ราคาถูกๆ หลุดออกมาจากระบบธนาคารพาณิชย์ เขาก็จะยังมีศักยภาพในการกู้เงินเพิ่ม เพื่อคว้าโอกาสนั้นได้ทันทีครับ ชัดเจนมากเลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้ชาวมดงานทุกคนได้อาวุธติดตัวกลับไป เราลองนำกลไกจากการชันสูตรทั้งเคสของธุรกิจสินทรัพย์เบาอย่าง AAI และสินทรัพย์หนักอย่าง BAM มารวมกันเพื่อสร้างเป็นสูตรสำเร็จ หรือ The Postmortem Checklist ให้ทุกคนนำไปปรับใช้สแกนหาขุมทรัพย์ในกระดานหุ้นกันดีกว่าค่ะ ยินดีเลยครับ จากบทเรียนที่เราวิเคราะห์กลไกงบการเงินมาทั้ง 2 เคส เราสามารถรวบยอดเครื่องมือสำคัญในการสแกนหุ้นก้นเหวออกมาเป็นเช็คลิสต์ 3 ข้อหลักๆ ดังนี้ครับ ข้อแรกเลยคืออะไรคะ ข้อแรกเลยคือกลไกเรื่องหนี้สินระยะยาวต้องต่ำหรือถูกควบคุมได้ครับ เพื่อป้องกันอะไรเป็นหลักคะข้อนี้ เพื่อตัดความเสี่ยงสูงสุดคือการล้มละลายทิ้งไปเลยครับ อย่างที่เราเห็นใน AAI ที่แทบจะไร้หนี้เลย และแบมที่มีวินัยในการคุมเพดาน DE ไว้ ไม่ให้เกิน 2 เท่า การไม่มีหนี้ก้อนโตมาบีบคอ หรือมีกระแสเงินสดพอจ่ายหนี้เนี่ยคือใบเบิกทางข้อแรกที่รับประกันว่าธุรกิจจะอยู่รอดจนถึงวันฟ้าเปิดครับ กลไกข้อแรกคือเกราะกันตาย เช็คหนี้ก่อนเลย แล้วข้อ2ล่ะคะ ข้อที่ 2 คือกลไกการหาสัญญาณฟื้นตัวแบบรายไตรมาสหรือ QOQ analysis ครับ อันนี้ที่บอกว่าอย่าดูแค่งบแบบเทียบปีต่อปีใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ อย่างที่วิเคราะห์ไปว่าเวลาตลาดตื่นตระหนก คนมักจะมองแค่ภาพรวมปีต่อปี หรือ YOY ซึ่งมันอาจถูกบิดเบือนจากฐานตัวเลขในอดีตได้ง่ายๆ เราต้องขุดลงไปดูไตรมาสล่าสุด เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า เพื่อหาชีพจรจริงๆ ที่กำลังเต้นอยู่ครับ เหมือนเคส ARI ที่แอบฟื้นขึ้นมาแบบเงียบ ใช่ครับ อย่าง AI ที่แมงงบ YOY จะดูแย่ แต่กลไก QOQ กลับโตขึ้นถึง 25%นั่นแหละครับคือจังหวะที่แอบซ่อนอยู่ ๆ ภาพกว้างที่ตลาดเห็น แต่ให้เจาะดูเทรนด์ระยะประชิดว่ามันกำลังงัดหัวขึ้นหรือเปล่า มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 คือกลไกการป้องกันความเสี่ยงด้วยระดับ PBV ที่ต่ำลึกครับ
อันนี้เกี่ยวกับ margin of safety ใช่ไหมคะ แม่นยำมากครับ การเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่ตลาดกำลังไม่ชอบหน้า มันมีความเสี่ยงในการประเมินมูลค่าผิดพลาดเสมอ ดังนั้นเราจึงต้องการเบาะรองรับแรงกระแทกที่หนาแน่นพอ อย่างเคสของแบมที่มี PBV แค่ 0.46 เท่า ตลาดหันราคาให้เราถึง 54% เลยทีเดียว ถือเป็นเบาะที่หนามากนะคะ ครับ การซื้อสินทรัพย์ที่มีหลักประกันในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าบัญชีเกินครึ่ง คือกลไกการจำกัดความเสี่ยงขาลงที่คุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่งครับ สรุปก็คือต้องรอดตายด้วยหนี้ที่ต่ำ มีชีพจรฟื้นตัวด้วยการเทียบรายไตรมาสหรือ QOQ และมีเบาะรองรับด้วย PBV ต่ำๆ นี่คือมีดหมอ3เล่มที่เราเอาไว้ใช้ในกระดานหุ้นได้เลยค่ะ เป็นการผ่าตัดที่ครบถ้วนและเห็นภาพกลไกทุกจุดจริงๆ ก่อนจากกันทางผู้เชี่ยวชาญมีข้อคิดอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ชาวมดงานได้เอาไปคบคิดต่อบ้างไหมคะ มีข้อคิดสำคัญเรื่องหนึ่งที่อยากฝากไว้ให้ชวนคิดต่อครับ คือคนส่วนใหญ่มักจะกลัวความเสี่ยงในการเข้าไปซื้อหุ้นที่ร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่ แต่เอาข้อจริงแล้วในโลกการลงทุนความเสี่ยงที่แท้จริง อาจไม่ใช่การซื้อหุ้นที่ดูเหมือนศพในวันนี้หรอกครับ อ้าว แล้วความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดมันคืออะไรล่ะคะ มันอาจจะเป็นการตกรถในวันที่ตลาดมหาภาค เริ่มตระหนักได้ว่าวัฏจักรดอกเบี้ยและเงินเฟ้อกำลังเปลี่ยนทิศทางไปแล้วอย่างถาวรต่างหากครับ โห น่าคิดนะคะ ลองจินตนาการดูสิครับว่า เมื่อถึงจังหวะนั้น สินทรัพย์ กระแสเงินสด และความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่อย่างเงียบๆในงบประดุลของบริษัทเหล่านี้ จะถูกนำมาประเมินมูลค่าใหม่ทั้งหมดในชั่วข้ามคืน เราควรตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า เราเตรียมพร้อมรับมือกับวันที่ฝูงชนเลิกตื่นตระหนก และหันกลับมาแย่งกันซื้อคืนแล้วหรือยัง เป็นมุมมองที่คมคายและชวนคิด2ชั้นต่อยอดได้ดีมากจริงๆค่ะ หินที่เคยโดนปาทิ้ง วันหนึ่งถ้าแสงตกกระทบถูกมุม มันอาจจะกลายเป็นชิ้นส่วนทองคำที่มีแต่คนแย่งกันครอบครองก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ก่อนจบรายการวันนี้ต้องขอบคุณยอดซุปเปอร์แตงและค่ากาแฟรสธรรมชาติจากมดงานทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนและสร้างสังคมข้อมูลที่คมลึกด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยครับ และสำหรับเพื่อนซีมดงานคนไหนที่ชอบลุยสู่สารหุ้นนิวโลเพื่อแกะรอยหาขุมทรัพย์ ตอนนี้มีหุ้นตัวไหนในลิสต์ที่ฝูงชนในตลาดกำลังตราหน้าว่าเป็นซากศพเน่าเฟะแต่พอคุณเปิดดูไส้ในงบดุลแล้ว กลับเจอชิ้นส่วนทองคำซ่อนอยู่ข้างในบ้าง ลองแชร์มุมมองและวิเคราะห์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาเปิดสมรภูมิคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันค่ะ วันนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปค้นหาข้อมูลเชิงลึกกันต่อ แล้วพบกับการเจาะลึกได้ใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบที่เกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน